จะพาน้องแมวมากินไฟนอกบ้านครับตอนนี้แบตเราอยู่ที่ 31%เนี่ยเราจะชาร์จให้ถึง 90%กลับบ้านไปนอนโอเคอันนี้ไฟก็เข้ารถเราแล้วนะครับเดี๋ยวรอครบ 90%เดี๋ยวเราจะไม่หยุดชาร์จกันตอนนี้ก็ 90% แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้มัน 90% พอดีเป๊ะๆคือ 450 กิโลเมตรที่เราจะวิ่งได้จากนั้นผมก็จะกดหยุดที่แอปนะครับเพื่อเป็นการหยุดชาร์จแล้วก็จะกลับบ้านนอนแล้วครับ สตาร์ทรถแล้ว เตรียมพร้อมจะกลับบ้านกันบ๊ายบาย เดี๋ยวมาชาร์จใหม่ครับ